ดีค่ะสืบสาวราวเรื่อง EP นี้เนี่ยเราจะมาเล่าตำนานของไทยซึ่งเป็นเรื่องราวของสัตว์ในวรรณคดีไทยนั่นก็คือกินนารีนั่นเองค่ะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อของกินนารีกันมาบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าถึงต้นกำเนิดของกินนารีว่ามีที่มายังไงแล้วก็เป็นสัตว์แบบไหนรวมไปถึงตำนานต่างๆที่กล่าวถึงกินนารีให้ทุกคนฟังกันแบบเพลินๆเลยนะคะซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะกินนารีเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ของวรรณคดีไทยมีหน้าตาที่สวยงามมีท่อนบนเป็นมนุษย์มีท่อนล่างเป็นนกและมีปีกเพื่อใช้บินกินนารีมีทั้งเพศผู้และเพศเมียถ้าหากเป็นเพศผู้จะถูกเรียกว่ากินนอนกินนารีมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียแต่ถูกดัดแปลงให้เข้ากับคนไทยโดยที่กินนารีเนี่ยจะมี2ประเภทแรกคือจะมีร่างกายเป็นคนแต่มีปีกกับหางที่สามารถถอดออกได้ส่วนประเภทที่2คือท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นนกโดยเรื่องเล่าของกินนารีนั้นมีหลายเรื่องมากๆมักจะออกมาในรูปแบบของเรื่องเล่าของวรรณคดีไทยวรรณคดีสันสกฤตและก็นิทานชาดกพื้นบ้านส่วนประวัติต้นกำเนิดที่เป็นกินนารีของไทยเลยเนี่ยก็ยังไม่มีที่มาที่แน่ชัดเลยนะคะในหนังสือของพีทอมัสได้กล่าวไว้ว่าที่เชิงเขาพระสุเมนเป็นที่อยู่ของพวกกลุ่มคนทันและก็พวกกลุ่มกินนารีกินนอนว่ากันว่าพวกคนทันและกินนารีเนี่ยเป็นเชื้อสายเดียวกันส่วนในพาราติชาดกเนี่ยบอกไว้ว่ากินนารีมีอายุราวๆ 1,000 ปีและกลัวน้ำมากๆซึ่งค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับกินนารีในเรื่องของพระสุทนมโนรานะคะที่นางมโนราเนี่ยจะเป็นกินนารีที่ชอบเล่นน้ำในสระกลางป่าหิมพานต์อยู่บ่อยๆจนถูกพรานบุญเนี่ยจับตัวไปได้โดยเรื่องเล่าของกินนารีในเทวประวัติของพระพุทธได้กล่าวไว้ว่ามีกษัตริย์พระองค์หนึ่งนามว่าท้าวอิลลาชที่ครองเมืองพลหิกาอยู่วันหนึ่งท้าวอิลลาชได้พาบริวารออกไปล่าสัตว์ในป่าด้วยความไม่รู้ทางจึงเกิดหลงเข้าไปยังเขตห่วงห้ามของพระอิศวรและพระแม่อุมาที่กำลังพักผ่อนอยู่ณเชิงเขาไกลลาศซึ่งขณะนั้นพระอิศวรได้จำแรงเป็นสตรีเพื่อล้อพระแม่อุมาเล่นแต่ท้าวอิลราชก็บังเอิญไปเห็นเขาเมื่อพระอิศวรรู้ตัวว่ามีคนนอกแอบเข้ามาก็โกรธมากที่ถูกเห็นตนอยู่ในสภาพที่เป็นหญิงและยังเป็นสถานที่ส่วนตัวอีกจึงเปลี่ยนร่างของท้าวอิลราชและบริวารให้กลายเป็นหญิงกันหมดท้าวอิลราชตกใจมากจึงรีบเข้าไปขออภัยโทษต่อพระอิศวรและร้องขอให้ตนกลับไปเป็นผู้ชายเหมือนเดิมพระแม่อุมาที่ใจอ่อนจึงลดโทษให้ท้าวอิลราชลงโดยจะต้องเป็นร่างผู้ชาย1 เดือนและกลายเป็นหญิงอีก1 เดือนสลับกันไปเรื่อยๆแบบนั้นในตอนที่อิลราชเป็นหญิงจะมีนามว่านางอิลาเมื่อใดที่เป็นชายก็จะลืมเรื่องที่เป็นหญิงและเมื่อใดที่เป็นหญิงก็จะลืมเรื่องที่เป็นชายเช่นกันส่วนเหล่าบริวารที่กลายเป็นหญิงนั้นก็จะต้องเป็นหญิงตลอดไปเพราะไม่ได้รับพรให้กลับมาเป็นชายอีกเลยในวันหนึ่งท้าวอิลราชอยู่ในช่วงที่เป็นนางอิลาก็พาบริวารไปท่องเที่ยวในป่าเช่นเคยได้บังเอิญไปเจอกับพระพุทธฤาษีที่กำลังนั่งหลับตาบำเพ็ญพรตอยู่บริเวณสระน้ำเมื่อพระพุทธได้ยินเสียงครึกครื้นของเหล่าหญิงสาวจึงลืมตาขึ้นมาและได้เห็นความงามของนางอิลาก็ตกหลุมรักนางในทันทีจึงชวนนางอิลลาไปที่อาสมของตนและสอบถามไปว่าเป็นใครมาจากไหนนางอิลลาก็ตอบไม่ได้เพราะว่าลืมเรื่องราวตอนตนเป็นชายไปหมดแล้วพระพุทธจึงใช้ยานเพ่งดูนางก็ทราบเหตุทั้งปวงและรับนางมาอยู่กินเป็นภรรยาส่วนเหล่าบริวารทั้งหลายก็ให้กลายเป็นกินนารีอาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้นเมื่อเวลาครบ1 เดือนนางอิลลาก็กลับกลายเป็นท้าวอิลราชและลืมตอนที่เป็นหญิงไปจนหมดสิ้นท้าวอิลราชที่เห็นเพียงพระพุทธที่อยู่ข้างตนแต่กลับไม่เห็นเหล่าบริวารของตัวเองเลยโดยความเป็นห่วงจึงรีบถามกับพระพุทธว่าพวกบริวารของตนอยู่ที่ไหนกันหมดพระพุทธกลัวว่าท้าวอิลราชจะเสียใจที่เหล่าบริวารไม่ได้กลับเป็นชายด้วยจึงหลอกท้าวอิลราชว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นมีหินทลายลงมาทับเหล่าบริวารของพระองค์จนตายหมดที่พระองค์รอดเพราะว่าบังเอิญอยู่ในอาสมของพระพุทธนั่นเอง เมื่อได้ยินดังนั้นท้าวอิลราชก็เสียใจมาก และตัดสินใจยกสมบัติทั้งหมดให้กับลูกชายส่วนตนเองจะขอบวชเป็นโยคีอยู่ในป่า
พระพุทธจึงเชิญชวนให้มาอาศัยอยู่ด้วยกันท้าวอิลราชก็ตกลงที่จะอยู่ร่วมกับพระพุทธเมื่อเวลาผ่านไปครบเดือนอีกครั้งก็กลายร่างเป็นนางอินลาคอยดูแลพระพุทธอยู่สม่ำเสมออยู่กลับไปกลับมาแบบนี้จนนางอินลาได้ให้กำเนิดโอรส1 คนกับพระพุทธนามว่าปุรุรสนานวันเข้าพระพุทธเริ่มเห็นใจท้าวอิลราชที่จะต้องกลับร่างไปกลับร่างมาอยากจะช่วยคืนร่างให้กลับมาเป็นชายดังเดิมจึงได้เชิญมหาฤาษีที่มีชื่อเสียงหลายคนเพื่อมาปรึกษากันและแก้ไขคำสาปนี้ในตอนนั้นพระมหามุนีกันธมะพรหมบุตรที่เป็นบิดาของท้าวอิลราชก็ได้มายังอาสมของพระพุทธด้วยพร้อมกับพระมุนีอื่นๆและเสนอให้แก้ไขคำสาปด้วยการทำพิธีอัศวเมธหรือการบูชายันด้วยม้าต่อพระอิศวรเมื่อตกลงได้จึงจัดการทำพิธีนี้กันและเมื่อพระอิศวรเห็นก็เกิดการพอใจและยอมให้ท้าวอิลราชกลับมาเป็นชายอีกครั้งได้โดยที่ไม่ต้องสลับเป็นหญิงอีกต่อมาเมื่อท้าวอิลราชกลับไปยังนครพลาหิกาท้าวอิลราชจึงแต่งตั้งให้พระสัสสพินลูกชายองค์โตครองราชย์ในนครนั้นแล้วไปสร้างนครใหม่อีก1 แห่งที่มีชื่อว่าประดิษฐานและให้พระปุรุรสลูกชายที่เกิดกับพระพุทธครองราชย์สืบไปเรื่องราวของท้าวอิลราชเนี่ยก็คือ1 เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกินนารีโดยที่ผู้ชายถูกสาปให้เป็นผู้หญิงแต่เรื่องของกินนารีเนี่ยยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะเรื่องต่อไปเราจะนำเรื่องของ1 ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นคือจันทกินนารีชาดกเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อครั้งอดีตในพระนครพาราณสีไกลจากแม่น้ำไปทางเหนือมีป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์อยู่นอกพระนครไปจนถึงภูผาสูงมีเจ้าเมืองผู้ครองเมืองนครที่ยังหนุ่มมีนามว่าท้าวพรหมทัตผู้ชื่นชอบการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจและจับเอาสัตว์ที่ล่าได้มาทำเป็นอาหารกินอยู่เสมอครั้งหนึ่งท้าวพรหมทัตได้ไปยังป่าเชิงเขาคันธมาศในป่าหิมพานต์เพื่อล่าสัตว์ที่นี่มีสัตว์ป่าอยู่มากมายเพราะชาวป่าที่อาศัยอยู่บนภูเขาไม่นิยมฆ่าสัตว์กันบนภูเขาคันธมาศมักจะได้กลิ่นหอมของพันไม้ที่มาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของเหล่ากินนารีทุกครอบครัวจะอยู่กินกันอย่างมีความสุขเมื่อถึงฤดูฝนจะพากันเก็บตัวอยู่บนนั้นไม่ออกไปไหนและเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะพากันลงมาหาอาหารยังผืนป่าด้านล่างในหมู่บ้านนี้มีสามีภรรยากินนารีคู่หนึ่งที่เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นานนักมีชื่อว่าจันทกินนรหรือก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตชาติและจันทกินนารีหรือก็คืออดีตชาติของนางพิมพาทั้งสองลงมาพักผ่อนหย่อนใจที่ป่าด้านล่างด้วยกันเป็นครั้งแรกและได้พลอดรักกันอย่างเบิกบานป่าแห่งนี้จึงกลายเป็นสวรรค์ของพวกเขาคู่รักกินนารีต่างร้องเพลงและฟ้อนรำกันอย่างมีความสุขประสานเสียงระงมพงไพรสาวขับร้องและฟ้อนรำหนุ่มก็เคาะไม้เป็นดนตรีไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าท้าวพรหมทัตไปได้ยินเสียงเข้าและเดินตามเสียงนั้นมาก็เห็นคู่รักกินนารีนอนเล่นกันอยู่บนพื้นหญ้าที่อยู่ใกล้แม่น้ำด้วยความงดงามของนางกินนารีก็ทำให้ท้าวพรหมทัตอยากจะได้นางมาครอบครองไม่รอช้าจึงทำการสังหารกินนรผู้เป็นสามีด้วยคันธนูเสียความสุขทั้งหมดก็สลายลงเมื่อกินนรหนุ่มล้มลงในอ้อมกอดของคนรักกินนารีสาวได้แต่ร้องไห้ตัวสั่นอย่างเจ็บปวดหัวใจแตกสลายท้าวพรหมทัตก็ยืนมองอย่างไม่รู้สึกผิดและยื่นข้อเสนอให้นางกินนารีมาเป็นของตนไม่ว่ากินนารีต้องการอะไรเขาจะหามาให้ทุกอย่างแต่นางกินนารีกลับปฏิเสธอย่างเด็ดเดี่ยวและกลด่าท้าวพรหมทัตพร้อมกับสาปแช่งให้ครอบครัวเจอแต่ความล่มจมและถามกับท้าวพรหมทัตไปว่าเพราะอะไรทำไมต้องมาพรากคนรักของตนไปด้วยท้าวพรหมทัตที่เห็นว่านางกินนารีไม่มีท่าทีว่าจะไปกับตนโดยง่ายจึงปล่อยให้นางจมอยู่กับความเสียใจไว้กลางป่าความทุกข์ทั้งหมดของนางกินนารีกระจายไปทั่วป่าทำให้พระอินทร์เห็นใจจึงได้แปลงกายเป็นเทพพิทักษ์ป่าและให้นางกินนารีตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งที่ปรารถนาตอนนี้ซึ่งนั่นก็คงไม่พ้นที่จะอยากให้สามีของตนเองฟื้นคืนขึ้นมาและขอให้นางทำความดีไปตลอดชีวิตหากสมหวังดังใจ
หลังจากนั้นพระอินทร์ก็รินน้ำอมฤตลงบนร่างของกินนอนหนุ่มทันทีด้วยพลังวิเศษของน้ำอมฤตจึงทำให้กินนอนหนุ่มฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งจากนั้นพระอินทร์ในร่างของเทพพิทักษ์ป่าก็ได้ให้พรแก่คู่รักกินรีว่าขอให้เจ้าทั้งสองครองรักกันจนหมดอายุไขในชาติภพนี้เถิดและกลับไปอยู่บนภูเขาคันธมาศที่อยู่ของตนเองแล้วอย่าได้ลงมาข้างล่างนี้อีกเลยเหตุการณ์ครั้งนั้นจึงเป็นครั้งเดียวที่คู่รักกินรีลงจากภูเขาคันธมาศเพื่อมาหาพืชพันธุ์สมุนไพรยังแผ่นดินเบื้องล่างนับจากนั้นมาทั้งสองก็ครองชีวิตคู่อยู่ในศีลธรรมจนหมดอายุไขจากชาติภพนั้นในเวลาที่ใกล้เคียงกันนี่ก็คือเรื่องราวที่เป็นภพชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับความรักอันเด็ดเดี่ยวของนางพิมพาที่ก็กลับชาติมาเกิดเป็นชายาของพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายด้วยเช่นกันซึ่งกินรีเนี่ยคือมีหลายประเภทมากๆซึ่งบางประเภทก็จะระบุรูปร่างชัดเจนแต่บางประเภทเนี่ยก็คือไม่ระบุรูปร่างหรือลักษณะที่ตายตัวหรือว่าชัดเจนเลยนะคะในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะยกตัวอย่างในกาลาติชาดกที่เขาแบ่งกินรีหรือกินนอนออกมาเป็น7ประเภทค่ะนั่นก็จะมีเทวกินนอนเป็นพวกเทพกินนอนครึ่งเทวดาครึ่งนกเป็นประเภทที่คนไทยคุ้นเคยจันทกินราจากนิทานชาดกเรื่องจันทกินรีมีรูปกายเป็นคนแต่ว่าจะมีปีกด้วยทุมมกินราน่าจะเป็นพวกที่อาศัยอยู่ตามสุ่มทุมพุ่มไม้ทันทมานกินราชนิดนี้น่าจะมีอะไรคล้ายๆกับนกทันทิมาซึ่งเป็นนกปากยาวดุจไม้เท้าที่อยู่บนใบบัวโกนตากินราอันนี้ยังไม่ทราบลักษณะที่แน่ชัดนะคะว่ามีลักษณะยังไงสักกุณกินราเป็นกินนอนที่มีร่างท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นนกแต่ไม่ได้เป็นเทวดาเหมือนกับประเภทที่1ประเภทสุดท้ายก็คือกันนปาวรุณกินนารานะคะซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ทราบลักษณะที่แน่ชัดว่ามีลักษณะเป็นยังไงส่วนตัวพอได้ศึกษาเรื่องของกินนารีว่ามีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ที่มีความสวยงามแล้วก็มีความน่าสนใจถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ใช้ชีวิตในป่าหิมพานต์เนี่ยก็คงจะเลือกเป็นกินนารีค่ะเพราะว่าสวยจบแล้วเรื่องของกินรีเนี่ยที่เป็นตำนานก็ไม่ได้มีเพียง2เรื่องที่เรานำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะยังมีอีก1เรื่องที่โด่งดังมากๆเลยในประเทศไทยซึ่งนั่นก็คือเรื่องพระสุทนมโนรานั่นเองค่ะเรื่องของพระสุทนมโนราเนี่ยคือเป็นเรื่องที่โด่งดังและถูกนำมาทำเป็นหนังละครเพลงหรือบทลิเกหรือบทอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะและเราก็จะนำเรื่องนี้มาเล่าในพาร์ทต่อๆไปนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยาวมากนะคะแล้วก็มีต้นสายปลายเหตุที่แบบว่าทำไมถึงเป็นนางมโนราแล้วก่อนหน้านี้คืออะไรคือมันมีต้นสายปลายเหตุค่ะในเรื่องนี้ถ้าเราจะนำมาเล่าในคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยก็น่าจะยาวจนเกินไปนะคะเราเลยแยกพาร์ทไปไว้คลิปต่อๆไปค่ะถ้าหากว่าทุกคนชอบเนี่ยก็ต้องรีบกดติดตามไว้นะคะและถ้ามีความคิดเห็นยังไงหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่เราไม่ได้กล่าวถึงไว้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แบ่งปันให้พวกเราได้รับรู้ได้เลยค่ะฝากกดไลค์และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราและเจอกันใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย